แล้วก็พี่ฉันร้องเพลงประกอบด้วยนะฟังภูมิใจวะไม่ใช่พาร์ทผม พาร์ทแกได้ไปเขียนข้อความมาลากไงซีซั่นหนึ่งจำไม่ได้เพราะว่าจำได้แต่ซีซั่นสองว่ามีพี่คิววงฟัวแกเลือกที่จะจำอยู่แล้วแกก็จดจำฉันไว้แบบเป็นอันท้ายๆอ่ะแล้วทำไมนางเอกยังมีเราล็อกไม่เป็นคนเดียวเลยเขาซื้อกรรมสิทธิ์ไปแล้วเขาซื้อกรรมสิทธิ์ไปแล้วก็คือต้องเป็นเขาคนเดียวแต่มันพูดกับณนนท์อ่ะณนนท์ก็แบบโอ้ได้งั้นต้องเป็นใจคนเดียวคนนั้นนะมีค้าว่าพูดมีค้าว่าไม่มีเขาพูดไงนะหนูขาขาหรออย่างเงี้ยต้องพูดอยู่ด้วยกันได้ไม่ต้องพูดมาวันนี้นะคะอยู่กับแขกคนเดิมก็คือณนนท์ถามหน่อยว่าเรื่องแบบงานแบบปีหน้าหรือว่าแบบต่อจากนี้อยากจะทำอะไรยังไงก็คงอยากกำกับแหละก็คงแบบอยากแบบเพราะว่าปีที่แล้วกำกับ MV ตัวเดียวอะไรเงี้ยคือ3 ปีหลังเนี้ยส่วนใหญ่จะกำกับ MV แบบปีละตัวอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าปีนี้ก็คงอยากกำกับสักแบบ2-3 ตัวอะไรอย่างเงี้ยให้แบบมันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่มีเพลงว่าล่ะเดี๋ยวกำกับให้จริงว่ากำกับให้เลยกำกับให้ฟรีเลยกำกับไม่คิดค่ากำกับด้วยจริงป่ะคุณแชร์กันบอกว่าจะทำเพลงด้วยกันอะไรสักอย่างหรือเปล่าอ๋อไม่แฟนคลับบอกว่าคอลแลบกันสักทีอะไรอย่างเงี้ยถ้าผมกับมุกวรณินนะต้องไม่ cover เท่านั้นต้องเพลงใหม่ไปเลยผมไม่ cover ส่งสารถึงใครวะเนี่ยถึงใครปะถึงใครปะขึ้นลูกถึงใครทำอัลบั้มแล้วเลยรู้ว่าเราสามารถมีศักยภาพที่สามารถทำได้ที่บ้านเรา GMTV บอกเลยว่าแบบมันอิสระมากๆเนาะแล้วก็พวกเราสามารถเสนออะไรได้ที่เราอยากจะทำหากเราอยากจะทำเองก็ทำขึ้นไปเสนอแต่ก็ต้องผ่านอยู่ดีนะว่ามันดีไหมผ่านคอนเซ็ปต์ใช่เพลงมองกี่ทีก็น่ารักของผมผมขายไป3 ปีผมเพิ่งได้มาปล่อยเมื่อ2 ปีแล้วอ่ะเราต้องทำเพลงให้สักอันหนึ่งดิทำคู่กันได้หลักฐานมาตู้กูเรียบร้อยต้องเป็นเพลงยังไงคนนี้มันต้องเป็นเพลงน่ารักอยู่แล้วคนนี้มันหนีไม่พ้นหรอกก็จะเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าเหรอเศร้าซึ้งอะไรเศร้าซึ้งสวยไปไม่ได้เราต้องแบบว่าเราต้องน่ารักเราต้องโทษถึงไล่ผลงานแรกๆหน่อยเอาซีรีส์ก็ได้ซีรีส์เหรอก็ร่างน่าเป็นโง่เล่นเป็นน้องพี่ไมค์ครูเทวดาเพราะว่าจำได้ว่าบวงสรวงพร้อมรูมาโลน2ใช่อัศจรรย์ครูเทวดาแล้วก็รุ่นพี่แล้วก็พี่ฉันร้องเพลงประกอบด้วยนะฟังภูมิใจวะไม่ใช่พาร์ทผมพาร์ทแกได้ไปเขียนข้อความมาลากไงได้แต่เขียนข้อความว่ารักได้แต่เขียนทุกวันให้เธอก็ทุกพาร์ทปะพาร์ทแกเลยยังมีเสียงแกอยู่เลยพี่แปวเป็นผู้หญิงที่น่ารักมากๆนะครับซีซั่น 1จำไม่ได้เพราะว่าจำได้แต่ซีซั่น2ว่ามีพี่คิววงฟัวแกเลือกที่จะจำอยู่แล้วแกก็จดจำฉันไว้แบบเป็นอันท้ายๆอ่ะจดจำฉันไว้แบบเป็นอันท้ายๆอ่ะรวมอัลบั้มรวมอัลบั้มมุกดิมาทันเวลาพอดีคนเจ้าชู้บิดับบิดูพูดว่ารักในใจไม่ธรรมดา10 ทิศใช่หนีก็ได้หนีเอาทั้งหมดเลยป้าหรือว่าเอาที่เราชอบเอาที่ชอบดีเอาที่ชอบดีเอาที่ชอบก็จะมีเพลงชื่อว่าเวลาใครถามอันนี้พี่แทนลิปตาทำให้เวลาใครถามว่าเธอเป็นอะไรกับฉันเวลาใครถามคือโปรเจกต์ของที่มีพี่นนกุลพี่ใช่ต่อเพลงเอาเพลงณนนท์บ้างเพลงณนนท์มีเพลงผมเหรอชอบสุดก็น่าจะจักรวาลที่ฉันต้องการมีแค่เธอแหละเพราะว่าทำเองเยอะเหมือนกันนะแล้วก็เขียนแรปแล้วก็อะไรเหรอร้องไงนะซึ่งรู้ถ้ารอให้เธอกลับมาหาคงไม่เหลือน้ำตาให้ไหลลิ้นต่อใช่กำกับเองเลยก็เลยชอบที่สุดแล้วทำไมนางเอกยังมีเราล็อกไม่เป็นคนเดียวเลยเขาซื้อกรรมสิทธิ์ไปแล้วเขาซื้อกรรมสิทธิ์ไปแล้วก็คือต้องเป็นเขาคนเดียวแต่มันพูดกับณนนท์ณนนท์ก็แบบโอ้ได้งั้นต้องเป็นใจคนเดียวคือกูไม่ได้ชอบที่แจนบอกว่าณนนท์เพลงหน้าต้องเป็นชั้นนะแต่ชอบที่ณนนท์บอกโอเคได้แล้วเป็นแจนมาตลอดมันก็ด้วยความที่เหมาะแหละมันก็เลือกมาแล้วว่าแบบว่าฟังก์ชันมันเป็นอย่างนี้อะไรเงี้ยก็แจนเป็นคนแบบเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนเป็นคนสดใสอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยู่ในไทป์ที่สวยเวอร์อะไรอย่างเงี้ยสวย
วยสิ ไม่หมายถึงว่าสวยแบบสวยเฟี้ยสสวยแบบสวยเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สวยแบบสวยเปรี้ยวสวยเฟี้ยอะไรอย่างเงี้ยใช่มันเป็นคนแบบคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ามันก็เหมาะกับเพลงดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วแจนเป็นคนที่แบบเป็นคนที่ยิ้มน่ารักเป็นคนที่ตาใสเป็นคนที่แบบอะไรอย่างเงี้ย แป๊บนึงนะ โทรหาแจนเลยอะ แป๊บนึงนะแจนอะแก่กว่าฉันอีกนะเรียกแจนเลยเหรอ มันสนิทกันนานแล้วไงมันสนิทกันมานานแล้วไงใช่ หน้าตาไม่น่าไว้วางใจบอกเลยฮัลโหล โอ้ยรับเร็วมากเพื่อนรักอ่ะ กูถือโทรศัพท์อยู่ค่ะ ถ่ายวีล็อกอยู่กับณนนท์ อยากเห็นหน้า อยากเห็นหน้าได้ปะ หน้า แป๊บนึงอยู่ในลิฟต์มีเรื่องอะไรจะแฉณนนท์ไหมคิดมาหน่อย ไม่มี ไม่มีเหรอไม่มีเรื่องจะแฉณนนท์เหรอ พี่มุกเล็กคอร์ดนะต่อให้ เล็กยังไงอ่ะ อันนี้ ฉันอยู่ ไม่ ในห้า ไม่มี ง อะ เธอฉันแบบพูดไม่ได้อ่ะ ถ้าฉันแฉในบล็อกเธอก็คือแฉทั้งห้างเลยนะตอนนี้ โอ้ยณนนท์ เฮ้ยมีอะไรแฉขนาดฉันมีอะไรแฉขนาดนั้นเลยเหรอเธอ เดี๋ยวเขารู้กันทั้งห้างนะว่าเธอเป็นคนยังไง เป็นคนดีใช่ปะล่ะ ค่ะจะเข้าห้องน้ำแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ เฮ้ยทำไมหน้าเต็มอ่ะวันนี้ไปไหนทำงานเหรอ หรอก็ไม่นะปกติตื่นเช้ามาเป็นอย่างนี้แล้ว แจนไหนเคลียร์ซิเขาบอกว่าอะไรนะ คุณจะต้องเป็นนางเอกของนันนนท์ เออ เวลาเหรอไหนเคลียร์มาซิ ต้องถามนั่นโน่นเองสิคะอุ้ยเสียงดัง โอเค เดี๋ยวถามณนนท์ต่อ เนี่ยอยู่ในห้างอยู่ในห้องน้ำเนี่ยโทรมันไม่มีจังหวะเลย ไว้ไปเกาหลีกันอีก ได้ค่ะ บายบายจ้า เปิดประเทศเมื่อไหร่ก่อน บายบายจ้า มีทำอะไรที่อยากทำอีก ก็นี่แหละทำเพลงก็ทำให้เสร็จเนี่ยทำให้เสร็จเนี่ยทำให้เสร็จเนี่ยยังไม่เสร็จเนี่ยอยู่ในเครื่อง7-8เพลงเนี่ย เคยคิดไหม คิดเสร็จหมดแล้ว อ้าว แต่แค่ยังไม่ได้ทำหมายถึงว่ามันยังไม่ได้เริ่มยังไม่ได้เริ่มลิลิกแต่คอนเซปต์มีหมดแล้ว ตอนนี้ก็คือมีเนื้อแล้วเนี่ยประมาณ รออีก2 ปี 8 เพลงเหลือ2เพลงที่ยังไม่ได้แต่งก็คือของพี่ว่านกับของผม จริงๆอะผมเอา9เพลงแล้วก็สเปเชียลแท็ก1เพลงเพราะว่าเลข9เป็นเลขแบบเลขประจำตัวแม่ แล้วบอกว่าไม่ได้มูขนาดนั้น อะไร ผม นะ มูเพื่อความสบายใจเฉยๆ ไม่หมายถึงว่ามันก็เราก็แค่สื่อถึงแม่ไง แต่ ว่า ว่าต้องทำเพลงถึง9เพลงเลยนะ ไม่มันอัลบั้มเราชื่อ My Girl อะไรอย่างเงี้ยถามว่ามันแต่งให้เรื่องความรักของเราก็จริง แต่ว่า My Girl ของเรามันก็เป็นแม่เราด้วยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วบวก1ก็คือแบบ นี่ฉันเกิดวันที่9นี่ฉันก็เป็นแม่แก จะเป็น My Girl ก็ได้นะจะเป็น My Girl ก็ได้นะ 君の虜になってしまえばきっとこの เฮ้ย แล้วนอนเนี่ยเพิ่งโตแล้วได้ไหมเนี่ยแล้วมันจะมีมุกอย่างงี้คือโตขึ้นอ่ะ น้องก็จะโตขึ้นจะแพรวพราวขึ้น มันจะแบบมันจะมีความเป็นหนุ่มอ่ะมันก็จะเริ่มแบบมันจะแซวมันจะหยอดอะไรมุกแล้วมุกก็แบบแล้วเราอย่าเปลี่ยนไปแล้วเราเรียกมุกว่าเจ้เดี๋ยวนี้นะบางทีก็คุยแบบมีคะขากับมุกก็ไม่ได้ ผมติดอยู่แล้วเวลาคุยกับผู้หญิงผมติดอยู่แล้วเพราะว่าผมคุยกับน้องผมก็ใช้ว่าพูดขาไงคนนั้นนะมีขาป่ะพูดมีขาป่ะ ไม่มี เขาคุยไงนะ หนูขา บอม ยังไงนะคะ บอมเบย์ บอมตลก เธอมันเลิศ ยังไงนะ หนูขาแล้วเสียงอ่ะทั้งฮัลโหล ยังไงอะ อย่างเงี้ยทั้งคู่อยู่ด้วยกันได้ ไม่ต้องพูดเจ๊ถามเรื่องนึงว่าแบบมันมีช่วงที่น้องแบบเศร้าๆอย่างเงี้ยตอนนั้นแบบมันเกิดอะไรขึ้น จริงๆอ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยประมาณ2ช่วงแล้วอะไรเงี้ยตั้งแต่ My Dear อะไรอย่างเงี้ยแล้ว My Dear มันเหมือนแบบมันเป็นเรื่องแรกที่เราเข้าใจการแสดงจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่ามันคลิกมันอะไรหลายๆอย่างจนแบบว่าเราก็ยอมปล่อยไปกับมันอะไรเงี้ยจนแบบก่อนหน้านั้นเรามั่นใจในตัวเองเป็นคนแบบปกติทั่วไปเลยแบบเด็กซ่าใช่แต่ตัวละครเป็นแบบลูเซอร์เป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบกดตัวเองไว้แบบจนบางทีแบบมันติดไปชีวิตจริงอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีเราทำอะไรไม่ดีเลยวะอะไรเงี้ยทำอะไรก็รู้สึกว่าไม่สามารถดีกว่าใครได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบแต่ชีวิตนักแสดงมันจะจัดการกับอารมณ์ยากนะทุกคนคือแบบว่าใครบอกว่านักแสดงมันง่ายเนี่ยไม่จริงเลยเพราะว่าการที่ไปเล่นเป็นบทบาทไหนบางทีแบบชีวิตเรามันไม่จำเป็นต้องเจอแต่เราต้องรู้สึกแล้วตั้งสมาธิว่าเราเจออะแล้วกลายเป็นว่าแบบประสบการณ์ที่แย่ๆที่ทุกคนเจออะบางทีเราต้องมาถ่ายทอดพวกนั้นหมดเลยกลายเป็นเหมือนเราเจอเองถ้าเราไม่สามารถเคลียร์มายของเราได้อะมันยิ่งแบบเป็น
กลายเป็นอาชีพที่ลำบากที่สุดเลย ใช่ อะ แล้วตอนนั้นเหมือนแบบว่าเหมือนตอนนั้นนะคือเหมือนรู้สึกว่าเป็นนะแต่แบบว่าไม่ได้ไปหาหมออะไรอย่างเงี้ยทุกเรื่องอ่ะเราสามารถนอยแล้วแบบคือช่วงนั้นไปโรงเรียนก็คือแบบไม่สูงสิงกับใครเลยพอมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยพอมาเล่นแบ็คเล่นกิฟเต็ด2อะไรอย่างเงี้ยมันเรียกว่าอะไรเดียวมันเหมือนจังหวะชีวิตด้วยมั้งจังหวะชีวิตที่แบบมันมีหลายปัญหาที่แบบมันเครียดมันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บทด้วยตัวบทที่มันเครียดเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยจนบางทีเราเล่นกลับมาเงี้ยเราก็นอนไม่หลับพอนอนไม่หลับเข้าอะไรเราก็รู้สึกว่าเราเริ่มไม่โอเคแล้วก็คือตัดสินใจไปหาหมอสุดท้ายหมอบอกว่าเป็นโรคนอนไม่หลับเลยมีภาวะซึมเศร้าเพราะว่าเนื่องจากว่าเวลาเรานอนไม่พอเวลาร่างกายเราพักผ่อนไม่พออย่างเงี้ยเวลาเราเศร้าเรานอยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่สามารถจัดการกับตัวเองได้ซึ่งมันเป็นเรื่อง เคมีบางอย่างด้วยนะมันเป็นเรื่องอิโมชันอะไรอย่างเงี้ยเราเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้อยู่ที่เราแล้วเลยตัดสินใจไปหาหมอก็บอกว่ามันเรื่องเคมีในสมองด้วยแหละมันไม่ได้อยู่ที่เราอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ยามากินอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดีขึ้นแหละอะไรอย่างเงี้ย โอเคสุดท้ายปีนี้ณนนท์มีละครกี่เรื่อง 4 เรื่องครับมีหนังครับมี My Precious ครับผมแล้วก็มีรับเชิญไว้เวอร์ซ่าครับแล้วก็มีในเซต Midnight Lottery ครับผมแล้วก็มี UMG ครับแล้วก็มีหนังเรื่องนึงที่ถ่ายเสร็จไปแล้วแต่ไม่รู้ว่าเหมือนจะฉายปีนี้หรือเปล่าก็ฝากติดตามครับแล้วก็อัลบั้มครับคิดว่าเสร็จครับ สำหรับเมาส์วันนิดวันนี้บายบายแล้วแต่วันนี้มีอะไรนะนนท์ มีอะไรจะถามผมทำไมแล้วเจ้าของรายการอยู่ไหนล่ะ ก็อยู่นี่ไงแต่ว่า วันเนี้ยมันมีวัน ฮะ เดย์ทริปของมุกกับณนนท์นะคะ ครับ คือมันเริ่มจากอะไรนะนนท์ เริ่มจากอันนี้แหละว่าอยู่ดีจะมีคิวให้พี่บ้างไหมให้พี่คนนี้บ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย คือณนนท์อ่ะ เออ มันแบบว่าอยากจะนัดเมาส์กัน เออ คือมันแบบว่ายังไม่อยากวีล็อกแต่พี่มุกอ่ะเป็นพวกแบบว่าคิวแน่นทุกวัน เออ ณนนท์เพราะฉะนั้นมาต้องไล่ทำอะไรเพราะไม่งั้นจะไม่มีคิวให้วีล็อกแล้ววีล็อกจะ คนงาน ตีหัวแล้ว เยอะมากเงินเยอะที่ เยอะไม่ได้แปลว่าเงินเยอะ ขึ้นเบอร์ขึ้นนะลูกค้าเข้าแล้ว ลูกค้าเข้าได้นะคะ ครับได้ ต่อที่เทปต่อไป อ่าฮะ จะเป็นวันเดย์ทริปคือณ อ่าฮะ นนท์จะเป็นคนที่คิดทุกอย่างให้เลย เราต้องวางบอมที่สายเราณนนท์เดชกับมุกวรณิตนะครับในเทปหน้านะครับรายการชื่อว่ารายการมุกวรณิตครับผม ไม่เอาอะ วางบอมเรียบร้อยโอเคกูรอดสบาย ตอนเป็นหนุ่มแล้วไงมันเริ่มมาเล่นอย่างนี้กับพี่มันได้เนาะ